มาพบกับนิยายเสียงเรื่องซ่อนเกมร้ายเผลอรักนักการเมืองเล่มที่1ตอนที่1ปัญหาลงตัวณห้องประชุมสภาแห่งหนึ่งสถานที่กว้างขวางที่มีผู้คนเพียงแค่ไม่กี่คนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เพราะพรรคอื่นๆต่างเห็นว่าเรื่องที่กำลังถกเถียงกันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการช่วยเหลือประเทศบ้านเมืองมีเพียงแค่พรรคไทยเป็นหนึ่งกับพรรคใจรวมไทยเท่านั้นที่ต้องการจะเอาชนะกันด้วยเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวในบรรยากาศที่ตึงเครียดแอร์ในห้องประชุมเย็นฉ่ำแสงไฟเปิดสว่างทั่วทำให้เห็นใบหน้าของแต่ละฝ่ายได้ชัดเจนพรรคใจรวมไทยนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพรรคไทยเป็นหนึ่งทั้งสองฝ่ายกำลังถกเถียงกันเรื่องที่จะเปิดให้มีการค้าขายหน้าสภาในขณะที่พรรคไทยเป็นหนึ่งที่มีหัวหน้าพรรคคือคุณถิ่นกรซึ่งนั่งด้านหน้าคุณนิพาต้องการให้มีพ่อค้าแม่ค้ามาค้าขายแต่พรรคใจรวมไทยซึ่งมีคุณอาทิตย์เป็นหัวหน้าพรรคและคุณผู้สิตานั่งอยู่ด้านหลังไม่อยากให้พื้นที่รอบๆสภาวุ่นวายโดยพ่อค้าแม่ค้าที่มาทำการค้าขายกันในขณะที่สมาชิกท่านอื่นๆในพรรคต่างก็สายหน้าเบื่อหน่ายเต็มทีที่จะตั้งมาถกเถียงเรื่องเดียวอยู่เป็นเดือนๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อคุณอาทิตย์และคุณถิ่นกรหัวหน้าพรรคทั้งสองฝ่ายยังเห็นว่านี่คือเรื่องสำคัญที่ควรพิจารณาให้รอบคอบผมคิดว่าถ้าเราเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสทำมาหากินเราอาจจะเข้าถึงพวกเขาได้มากขึ้นนะครับคุณถิ่นกรหัวหน้าพรรคไทยเป็นหนึ่งกล่าวท่ามกลางความเงียบในสภาในขณะที่สสท่านอื่นต่างก็ลุ้นกันว่าอยากให้พรรคใจรวมไทยเห็นด้วยเสียทีไม่ได้นะคะคุณอาทิตย์จะยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามีการค้าขายหน้าสภาความวุ่นวายอาจจะเกิดขึ้นผู้สิตากระซิบบอกอาทิตย์หัวหน้าพรรคของเธอจากด้านหลังเพราะเห็นว่าเขาเริ่มจะคล้อยตามด้วยเนื่องจากปัญหานี้ผ่านมาร่วมเดือนแล้วคุณอาทิตย์เองก็เริ่มจะเบื่อหน่ายตามสมาชิกท่านอื่นแล้วเหมือนกันแต่เรื่องนี้เราถกเถียงกันมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมว่าถ้ามีของมาขายแถวนี้บรรยากาศแถวสภาอาจจะไม่ตึงเครียดเกินไปก็ได้อาทิตย์เอี้ยวตัวมาด้านหญิงสาวเล็กน้อยเขาเริ่มเห็นข้อดีของการมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายในบริเวณรอบๆสภาอีกทั้งอยากให้เรื่องนี้จบได้เสียทีถ้าไม่มีใครคัดค้านงั้นผมขอจบท่านประธานรีบตัดจบเพราะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายเงียบไปเป็นเวลานานเลยตัดสินใจว่าพรรคใจรวมไทยมีความคิดเดียวกับพรรคไทยเป็นหนึ่งแล้วหลังจากที่ผ่านมาเป็นเดือนแต่ยังไม่ทันได้พูดจู่ๆผู้สิตาก็ยกมือขึ้นท่ามกลางความงนงงของอาทิตย์และสมาชิกในพรรคต่างก็ตกใจกันยกใหญ่ดิฉันขอค้านไม่ให้มีการค้าขายเกิดขึ้นหน้าสภาค่ะไหนจะเรื่องความปลอดภัยความวุ่นวายเรื่องความสะอาดท่านประธานไม่ฉุกคิดเรื่องนี้บ้างหรือคะนิพายกมือเปิดไมค์บ้างใจเย็นๆก่อนดีไหมคะคุณผู้สิตาคุณควรให้เกียรติท่านประธานหน่อยไม่ใช่ตะคอกใส่ท่านแบบเด็กไม่มีมารยาทแบบนั้นนิพากล่าวแบบเสียดสีปนกับสั่งสอนผู้สิตาไปด้วยผู้สิตาเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองใจร้อนเกินไปในขณะที่สมาชิกท่านอื่นในพรรคต่างก็หันมามองเธอด้วยสายเดียวกันคือไม่เคารพท่านประธานเลยหญิงสาวจึงหันไปน้อมตัวลงให้ท่านประธานและเบาเสียงลงขอโทษค่ะท่านประธานดิฉันใจร้อนเกินไปท่านประธานพยักหน้าด้วยสีหน้าเหนื่อยใจแต่ก็ไม่ได้ถือสาอะไรเพราะท่านเองก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งหลายคราแล้วทันใดนั้นเองผู้สิทธิ์จึงหันมาตอบโต้คุณนิพาต่อแต่ดิฉันเพียงแค่ออกความคิดเห็นเท่านั้นและเหตุผลของดิฉันได้คิดรอบคอบมาดีแล้วคุณควรจะไตร่ตรองเหตุผลดูนะคะว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนหากมีการค้าขายเกิดขึ้นที่นี่นิพาเลือดขึ้นหน้าเมื่อมีคนที่อายุน้อยกว่ามาพูดจาเหมือนสั่งสอนเธอสมาชิกท่านอื่นในพรรคต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าอย่าไปยอมเสียมารยาทที่สุดฉันไม่เคยเห็นสสคนไหนที่พูดจาแบบนี้กับรุ่นพี่
มาก่อนไม่รู้ว่าโตมายังไงผู้สิตากำลังเปิดไมค์และลุกขึ้นด้วยท่าทางโมโหสุดขีดเพื่อโต้ตอบกลับนิพาอีกครั้งแต่ท่านประธานปิดไมค์ไว้ได้ทันในขณะเดียวกันนั้นอาทิตย์หัวหน้าพรรคใจรวมไทยยกมือเปิดไมค์ขึ้นเพื่อที่จะขอเวลานอกให้ได้คุยกับผู้สิตาให้เข้าใจผมขอเวลานอก5 นาทีนะครับท่านประธานกุมขมับพร้อมพยักหน้าด้วยใบหน้าที่เบื่อหน่ายเต็มทีใจเย็นๆก่อนนะครับคุณผู้สิตาผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยแต่มันเลยมาเป็นเดือนแล้วคุณอาทิตย์หันไปโน้มน้าวหญิงสาวพร้อมกับกุมมือเธอไปด้วยสมาชิกท่านอื่นหันมามองและแซวผ่านทางสายตาอย่างกับว่าทั้งคู่เป็นคู่รักกันแต่เรื่องความปลอดภัยไม่มีใครรับประกันได้นะคะจะให้คนนอกอยู่รอบๆสภาได้ยังไงยิ่งเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าพวกนั้นคุณผู้สิตาพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนหวังจะให้ชายหนุ่มเห็นด้วยกับเธอถ้าเป็นเรื่องนั้นควรมีตำรวจสภาเพิ่มขึ้นไหมครับคุณอาทิตย์คุณผู้สิตาเพื่อรองรับความปลอดภัยสมาชิกท่านหนึ่งที่นั่งห่างออกไปเพียงโต๊ะเดียวออกความคิดเห็นเพราะอยากให้เรื่องนี้จบโดยเร็วนั่นสิครับถ้ามีตำรวจสภารอบด้านคงจะเกิดเหตุฉุกเฉินได้ยากคุณว่ายังไงครับอาทิตย์เพิ่งจะฉุกคิดขึ้นได้และถามหญิงสาวอีกครั้งผู้สิตายกมือขึ้นเท้าคางมีทีท่าครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งด้วยใบหน้าเคร่งเครียดแบบนั้นก็โอเคนะคะแต่ฉันว่าให้มีถึง20 ร้านมันเยอะเกินไปควรจะลดให้เหลือแค่5 ร้านก็พอเผื่อเกิดเหตุอะไรตำรวจสภาจะได้รับมือทันผู้สิตาเริ่มเห็นด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเงื่อนไขของเธอก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยโห5 ร้านจาก20จะให้เหลือ5 ร้านเลยเหรอครับผมเกรงว่าฝั่งนู้นจะมีปัญหาขึ้นมาอีกอาทิตย์ตกใจในคำตอบเขาหันหน้าไปยังสมาชิกท่านอื่นที่กำลังพยักหน้าเพื่อบอกเป็นนัยยะว่าให้ลองเสนอดูแต่เมื่อเห็นว่าเวลาเริ่มเหลือน้อยชายหนุ่มจึงได้แต่ถอนหายใจงั้นเราลองเสนอเงื่อนไขนี้ดูนะครับหมดเวลาแล้วนะครับทางฝั่งพรรคใจรวมไทยว่ายังไงบ้างครับท่านประธานกล่าวถามหาคำตอบทันทีที่เวลาหมดลงผมเห็นด้วยกับอีกฝั่งนะครับที่จะให้มีการค้าขายเกิดขึ้นอาทิตย์ยืนขึ้นตอบท่านประธานด้วยความเคารพผู้สิตานิ่งเงียบสายตามองไปยังนิพาในขณะที่หญิงสาวผู้นั้นจ้องมองมายังเธอด้วยสีหน้าเยาะเย้ยแต่ผมอยากให้มีตำรวจสภารอบด้านมากกว่านี้และลดจำนวนร้านค้าลงให้เหลือเพียง5 ร้านครับอาทิตย์พูดต่อกล่าวถึงเงื่อนไขหวังจะให้พรรคไทยเป็นหนึ่งยอมรับข้อเสนอในขณะเดียวกันพรรคไทยเป็นหนึ่งก็เริ่มมีเสียงแตกอีกครั้งสมาชิกท่านอื่นหันมามองหน้ากันด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจนักโดยเฉพาะนิพานี่น่าจะเป็นความเห็นของคุณผู้สิตาอีกสินะคะนิพาตอบแบบเสียดสีในขณะที่ผู้สิตายังมีสีหน้าเรียบเฉยใช่ค่ะดิฉันยืดหยุ่นให้ได้เท่านี้แล้วแต่พวกคุณนะคะว่ายอมรับเงื่อนไขตรงนี้หรือไม่หรือจะปล่อยให้ปัญหานี้มันล่วงเลยไปถึงปีหน้าผู้สิตากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยในขณะที่สมาชิกท่านอื่นในพรรคแอบชูนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อแสดงความพอใจในสิ่งที่เธอพูดนิพาเจ็บใจพูดไม่ออกเธอกำมือแน่นริมฝีปากบนล่างกระทบกันอยากจะเถียงกลับแต่ก็คิดอะไรไม่ออกแบบนั้นก็ได้ครับผมยอมรับข้อเสนอนี้ธินกรหัวหน้าพรรคไทยเป็นหนึ่งกล่าวงั้นผมขอจบการประชุมเท่านี้นะครับส่วนเรื่องการรับสมัครร้านค้าผมจะให้เจ้าหน้าที่ด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นฝ่ายจัดการทันทีที่ท่านประธานกล่าวจบประชุมทุกคนต่างก็มีเสียงเฮกันออกมาเพราะดีใจที่เรื่องนี้ได้ข้อสรุปเสียทีและทุกคนก็เริ่มทยอยเดินออกมาจากห้องประชุมสภาในเวลาต่อมาส่วนผู้สิตาและอาทิตย์ก็กำลังเดินออกจากห้องประชุมพร้อมกันหญิงสาวค่อนข้างพอใจกับข้อสรุปนี้เพราะห่วงความปลอดภัยของตัวเองและสมาชิกท่านอื่นแต่เมื่อมีการรองรับเหตุฉุกเฉินไว้ได้เธอจึงสบายใจขึ้นในขณะที่ผู้สิตาเดินออกมาที่ลานจอดรถเพื่อที่จะไปรอรับลูกสาวจากโรงเรียนอาทิตย์ได้เดินเข้ามาทักทายชวนเธอพูดคุยคุณผู้สิตาครับชายหนุ่มเรียกหญิงสาวจากด้านหลังไหนๆเรื่องร้านค้าก็ได้ข้อสรุปแล้วเราไปรับน้องจ๋าไปทานสเต็กด้วยกันไหมครับได้ข่าวว่ามีร้านสเต็กเปิดใหม่หน้าโรงเรียน
ภูสิตาหันมาตอบอาทิตย์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มดีใจแทนลูกสาวได้สิคะจะจ๋าชอบทานสเต็กมากนางต้องดีใจแน่เลยในขณะเดียวกันนั้นนิพาที่กำลังเดินเข้ามาด้วยทีท่าไม่พอใจนักกับข้อสรุปที่เกิดขึ้นและพูดแทรกในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันแหมกำลังจะไปฉลองกันเหรอคะคงดีใจน่าดูที่ข้อเสนอในสภาจบลงด้วยดีว่าแต่ถ้าฉันขอร่วมแจมด้วยจะเป็นการขัดจังหวะของคู่รักหรือเปล่าคะนิพาพูดจาประชดประชันเพราะเธอไม่พอใจที่ทุกคนยอมรับเงื่อนไขของคู่อริฉันว่าคุณควรเอาเวลานี้ไปดูแลลูกชายดีกว่าไหมคะได้ข่าวว่าโดนเรียกผู้ปกครองหลายครั้งแล้วหญิงสาวตอบกลับใบหน้าเรียบเฉยพร้อมกับเดินไปเปิดประตูและขึ้นรถทันทีเพราะกลัวจะทะเลาะกันบานปลายอีกในขณะที่เธอขับรถออกมาก็ได้เหลือบมองนิพาทางกระจกที่กำลังด่าเธอตามหลังส่วนนิพาที่กำลังกำมือแน่นโมโหสุดขีดหันมามองอาทิตย์ครู่หนึ่งและกลับไปขึ้นรถของตัวเองทันทีชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิมด้วยใบหน้าเซ็งๆในขณะที่รถของสมาชิกท่านอื่นกำลังทยอยขับออกไปจนหมดหลังจากที่มีมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าจะให้มีการค้าขายหน้าสภาทางฝั่งภูสิตาที่ในตอนแรกไม่สนับสนุนให้เกิดขึ้นแต่หลังจากที่ทุกคนยอมรับเงื่อนไขเธอก็สบายใจที่อย่างน้อยทางสภาสามารถยืนยันการรับรองความปลอดภัยได้แต่ถึงอย่างนั้นหญิงสาวกลับไม่มีเวลาดูแลลูกสาวตัวน้อยยิ่งกว่าเดิมเพราะงานภาระหน้าที่ที่เพิ่มพูนขึ้นจะจ๋าลูกไปอาบน้ำทำการบ้านแล้วเข้าห้องนอนนะแม่ขอทำงานก่อนการบ้านไม่เยอะใช่ไหมภูสิตาถามลูกสาวเมื่อกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วไม่เยอะค่ะคุณแม่งั้นจะจ๋าไปอาบน้ำก่อนนะคะถ้าหิวก็หาอะไรทานในตู้เย็นนะลูกคุณภูสิตาตะโกนบอกลูกสาวที่เดินหันหลังไปแล้วแต่ผู้เป็นแม่ไม่รู้เลยว่าในรอยยิ้มอ่อนๆนั้นมีความรู้สึกน้อยใจแฝงอยู่หลังจากนั้นภูสิตาก็เข้าห้องทำงานของเธอไปเพื่อที่จะจัดการเอกสารเกี่ยวกับสิทธิการดูแลลูกที่ค้างไว้ให้เสร็จหลังจากที่เธอได้ฟ้องหย่ากับสามีระหว่างนั้นเธอได้เปิดฟังข่าวในช่องหนึ่งซึ่งกำลังออกข่าวของเธออยู่ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณภูสิตาเป็นสสที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เพราะเธอได้ใจพ่อค้าแม่ค้าไปเต็มที่ใช่แล้วล่ะค่ะทั้งที่เรื่องนี้ผ่านล่วงเลยมาเป็นเดือนแต่ข้อสรุปจบลงได้เพราะคุณภูสิตาเลยเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้เธอเลยนะคะผู้ประกาศข่าวหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงดีใจแทนพ่อค้าแม่ค้าภูสิตาที่ได้ฟังข่าวก็ถอนหายใจเบาๆอะไรกันแค่เปิดพื้นที่ให้ขายของจะเอามาทำข่าวทำไมไร้สาระเธอพึมพำเบาๆแต่ไม่ว่าจะเลื่อนไปช่องไหนก็มีแต่ข่าวของเธอตอนนี้เธอได้กลายเป็นฮีโร่ของพ่อค้าแม่ค้าไปแล้วอย่างนั้นทางสั่งนิพาเมื่อได้เปิดดูข่าวเธอกลับไม่พอใจทำไมถึงยกความดีความชอบให้ยายนั่นทั้งที่ฉันเป็นคนเสนอเรื่องนี้แท้หญิงสาวไม่พอใจอย่างมากที่ทุกคนต่างก็ชื่นชมภูสิตาที่ผ่านมาเธอจึงหาวิธีต่างๆที่จะทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชื่อเสียงแต่พยายามมาหลายเดือนก็ยังไม่พบข้อเสียของเจ้าตัวเสียทีนั้นยิ่งทำให้เธอหงุดหงิดกว่าเดิมในขณะเดียวกันนิพาก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อโทรหาใครสักคนฮัลโหลคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างยายนั่นมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมเห็นหายเงียบไปเลยนะไม่ใช่ว่าชอบยายนั่นไปแล้วนะฮ่าคุณจะบ้าหรอผมจะชอบยายนั่นได้ไงไม่รู้คนหรือหุ่นยนต์สู้คุณได้สักนิดแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนกับสิตาเท่าไหร่เพราะดูเหมือนเธอจะยุ่งเรื่องเอกสารแต่จะพยายามหาละกันว่ายายนั่นมีเรื่องอะไรเสียบ้างปลายสายตอบกลับโอเคค่ะงั้นคุณพักผ่อนเถอะฉันเองก็ต้องตื่นแต่เช้าต้องไปพบคุณครูประจำชั้นของเจ้าสุริยะอีกลูกของเรานี่ก่อเรื่องได้ทุกวี่ทุกวันพูดจบหญิงสาวก็ตัดสายทันทีจริงๆแล้วประวัติของสามีนิพาไม่มีใครทราบว่าเขาคือใครมีเพียงเจ้าตัวเท่านั้นที่รู้ดี
เธอให้สามีของเธอตั้งพรรคขึ้นมาจนเขาได้เป็นหัวหน้าพรรคที่ผู้สิตาเป็นสมาชิกอยู่ซึ่งนั่นจะเป็นใครไปได้เขาคืออาทิตย์คู่จิ้นของผู้สิตานั่นเองจะทันไหมเนี่ยไม่น่าลืมปากกาเลยฉันดอกบัวรีบวิ่งสุดฤทธิ์เพื่อจะไปเข้าห้องสอบได้ทันเวลาเธอตื่นสายทุกวันเพราะต้องไปขายขนมหวานที่ตลาดทุกวันหลังเลิกเรียนจนดึกบางวันก็โต้รุ่งกันไปเลยเอารีบหาที่นั่งของตัวเองซะนางสาวดอกบัวมาเกือบสายตลอดอาจารย์กล่าวต่อว่าดอกบัวหญิงสาวหลบหน้าอาจารย์แล้วรีบหาที่นั่งทันที1 ชั่วโมงผ่านไปบรรยากาศในห้องสอบที่เงียบสงบไร้เสียงพูดคุยใดๆได้ยินก็แต่เสียงเข็มนาฬิกาข้อมือของแต่ละคนเท่านั้นเหล่านักศึกษาที่นั่งห่างกันไป1 ช่วงแขนทำให้ภายในปกคลุมไปด้วยความตึงเครียดของผู้เข้าสอบรวมถึงอาจารย์คุมสอบเองก็ด้วยทำไมข้อสอบออกยากทุกเทอมเลยนะใครเป็นคนออกข้อสอบเนี่ยบัวบ่นพึมพำกับตัวเองกริ๊งทันทีที่เสียงกริ่งดังขึ้นอาจารย์คุมสอบก็ทยอยเดินเข้ามาเก็บกระดาษคำตอบทันทีก่อนที่ทุกคนจะทยอยเดินออกจากห้องด้วยใบหน้าตื่นเต้นผิดจากบัวที่เดินก้มหน้าลงเล็กน้อยด้วยความเสียดายพี่บัวว่าเป็นไงบ้างวันนี้มาเกือบสายอีกแล้วแต่ยังดีเนอะที่มาทันฮ่าขวัญรุ่นน้องที่เรียนด้วยกันเข้ามาแซวพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดีเดี๋ยวเธอยายขวัญฉันยิ่งเครียดอยู่ทำข้อสอบไม่ได้สักข้อบัวตอบรุ่นน้องด้วยน้ำเสียงโมโหปนเสียใจโถจะไม่ยากได้ไงล่ะพี่บัวพี่ดันขายของในตลาดไม่รู้กี่ตลาดต่อวันหามรุ่งหามค่ำขนาดนั้นหนูก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าจะสอบไฟนอลแล้วให้พักก่อนก็ไม่ฟังหนูอยากให้พี่จบพร้อมพวกหนูนะขวัญตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนเพราะเธอเป็นห่วงรุ่นพี่คนสนิทที่ไม่รู้ว่าจะเรียนจบเมื่อไหร่ขายของหาเงินมาได้แต่ละวันก็ต้องส่งน้องที่บ้านเรียนแต่เธอก็นับถือในตัวรุ่นพี่คนนี้ที่ถึงแม้ทางบ้านจะยากจนเธอก็ยังไม่ละทิ้งความฝันที่อยากจะเรียนให้จบป.ตรีเฮ้ยพี่บัวสปายรุ่นน้องอีกคนที่เรียนด้วยกันรีบวิ่งเข้ามาหายังกับเจอลอตเตอรี่รางวัลที่1ตกอยู่อะไรอีกล่ะจะมาแขวะอะไรฉันอีกฮะพี่ดูข่าวยังหน้าสภาเขาเปิดให้แม่ค้าขายของได้แล้วนะสปายรีบยื่นโทรศัพท์ให้บัวดูหญิงสาวชะงักไป10 วิเธอไม่คิดว่าในที่สุดพื้นที่ตรงนี้ก็เปิดให้ขายของได้สักทีหลังจากที่รอมานานแต่เมื่อเธอเข้าไปอ่านรายละเอียดก็ถึงกับต้องตกใจพื้นที่ตรงนี้ไม่มีค่าเช่ารับแค่5 ล้านฮะแบบนี้ต้องรีบแล้วขอบใจมากนะสปายแล้วแกรู้ไหมต้องไปสมัครที่ไหนไปยื่นเอกสารพร้อมกรอกข้อมูลด้านหน้าสภาได้เลยพี่หนูเห็นมีคนไปยื่นเยอะมากแต่ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกร้านค้าไหนมาลงโอเควันนี้น่าจะยังทันงั้นฉันไปละขอบใจมากนะบัวตอบกลับเธอกำลังจะลุกขึ้นเดินออกจากห้องไปแต่ขวัญกลับรั้งไว้เสียก่อนเดี๋ยวดิพี่บัวแล้วที่นัดติวกันล่ะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะยังไงสอบไฟนอลก็ผ่านมาแล้วเดี๋ยวรอลงเรียนใหม่ปีหน้าก็ได้ไปก่อนนะทุกคนบัวรีบตอบและรีบมุ่งหน้าอย่างสภาทันทีในขณะที่เธอเดินออกมาหน้ามหาลัยตรงป้ายรถเมล์ได้สักระยะทั้งด้วยผู้คนที่หนาแน่นทั้งความตื่นเต้นบวกกับความรีบร้อนหญิงสาวได้เดินชนเด็กคนหนึ่งเข้าอย่างจังโอ๊ยเด็กน้อยคนนั้นอุทานด้วยความเจ็บเมื่อเด็กน้อยคนนั้นโดนชนเข้าอย่างจังจนล้มลงไปนอนกับพื้นเธอร้องไห้เสียงดังออกมาด้วยความเจ็บปวดตามข้อศอกมีแผลและเลือดไหลบัวทำอะไรไม่ถูกเธอเองก็รีบมากแต่ก็สู้สายตาคนแถวนั้นไม่ไหวเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบเด็กคนนี้ให้ได้อ้าวหนูมาเดินอยู่ตรงนี้ได้ไงพ่อแม่อยู่ไหนบัวนั่งลงถามเด็กน้อยยังนั่งร้องไห้อยู่กับพื้นมือเธอกุมแผลไว้แน่นไม่พูดจาสักคำเพราะความเจ็บทั้งที่มีแผลถลอกเพียงเล็กน้อยหนูเจ็บบัวไม่มีทางเลือกสายตาของคนแถวนั้นกดดันเธอเหลือเกินจึงรีบพาเด็กคนนั้นออกจากตรงนี้เสียดีกว่าไปเดี๋ยวพี่พาไปทำแผลนะแล้วไปหาพ่อแม่กันเด็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวด้วยแววตาที่แฝงไปด้วยความเศร้าหม่นบางอย่างแต่ก็ยอมไปโดยดีขณะนั่งแท็กซี่เด็กน้อยเริ่มหยุดร้องไห้บ้างแล้วคงเป็นเพราะลมเย็นๆจากเครื่องปรับอากาศในรถทำให้เธอเย็นขึ้นบัวเห็นเช่นนั้นจึงขยับเข้าไปชวนพูดคุย
พี่ชื่อบัวขอโทษนะพี่ผิดเองที่รีบจนไม่ทันได้ดูทางเดี๋ยวทำแผลเสร็จพี่จะพาไปทานไอศครีมนะหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงเอ็นดูพลางลูบหัวเธอไปด้วยเด็กน้อยเมื่อได้ยินอย่างนั้นถึงจะชะงักไปเล็กน้อยด้วยสัมผัสที่อ่อนโยนจากหญิงสาวแต่คำว่าไอศครีมก็ทำให้เธอยิ้มกว้างออกมาด้วยความดีใจจริงๆนะคะหนูอยากกินไอติมเย่ๆได้กินไอติมแล้วบัวเห็นท่าทีเด็กผู้หญิงจึงนึกแปลกใจแค่ไอติมทำไมต้องดีใจขนาดนี้เนี่ยเธอพึมพำในใจแหมอย่างกับไม่เคยกินเลยนะเด็กน้อยบัวแซวไม่เคยเลยค่ะแม่หนูทำงานทั้งวันตั้งแต่หนูเรียนป .1 หนูก็ต้องกลับบ้านเองตลอดแม่บอกว่าของหวานๆจะทำให้เราตายเร็วขึ้นเด็กน้อยเริ่มพูดเยอะขึ้น คิดได้ไงเนี่ยบัวเผลอหัวเราะและอุทานออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจฮ่าฮ่าฮ่าใช่ค่ะแต่หนูไม่เชื่อหรอกเห็นเพื่อนๆกินกันออกจะเยอะแยะไปแต่ไม่เห็นมีใครตายเลยแต่หนูก็ไม่กล้าขัดคำสั่งแม่อยู่ดีเด็กน้อยเสียงหงอยไปในประโยคหลังบัวลูบศีรษะเด็กน้อยกี่ครั้งด้วยความเอ็นดูแล้วพ่อหนูล่ะพ่อให้กินไอติมได้หรือเปล่าพ่อไปอยู่บ้านที่อื่นแล้วค่ะพ่อไม่ได้อยู่กับแม่แล้วบัวได้ยินอย่างนั้นก็เข้าใจทันทีว่าสิ่งที่เด็กน้อยพูดหมายถึงอะไรหญิงสาวชะงักไปเล็กน้อยเกิดความเงียบขึ้นครู่หนึ่งด้วยความที่ไม่รู้จะปลอบใจหรือทำอย่างไรดีเพราะเด็กน้อยผู้นี้ดูเหมือนจะไม่ได้เศร้าเพราะเรื่องนี้เธอจึงเรียบเปลี่ยนเรื่องทันทีไม่เป็นไรนะถ้าพี่เจอแม่หนูพี่จะขอให้ว่าจะพาหนูเมื่อถึงโรงพยาบาลบัวพาเด็กน้อยเข้าไปทำแผลเธอไม่ร้องสักแอะเพราะบัวคอยจับมือเธอไว้แน่นเด็กน้อยรู้สึกเหมือนไม่เคยได้รับความอบอุ่นแบบนี้จากใครมาก่อนไม่ว่าจะจากพ่อหรือแม่ก็ตามเมื่อทำแผลเสร็จหญิงสาวก็ได้พาเด็กน้อยไปยังร้านไอศครีมที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนักตามสัญญาที่เคยให้ไว้ในรถแท็กซี่เมื่อทั้งสองเลือกโต๊ะได้พร้อมกับสั่งไอศครีมเรียบร้อยแล้วระหว่างรอนั้นบัวก็ได้ถามขึ้นพี่ยังไม่รู้จักชื่อหนูเลยหนูชื่อจ๋าจ๋าค่ะโอเคจ้าน้องจ๋าจ๋างั้นต่อจากวันนี้เราเป็นเพื่อนกันนะบัวตอบพร้อมยื่นนิ้วก้อยออกมาเด็กน้อยเกี่ยวก้อยกับบัวด้วยความดีใจที่เธอกำลังจะได้มีเพื่อนแถมจะได้ทานไอศครีมทุกวันอีกด้วยในเวลาต่อมาเมื่อทั้งคู่ทานไอศครีมกันเรียบร้อยแล้วในเวลา 19:20 นาทีจึงพากันออกไปยังหน้าร้านทันทีหลังจากที่จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่นั่งแท็กซี่ไปส่งที่บ้านนะเพราะนี่ก็ค่ำแล้วมันอันตรายเด็กน้อยพยักหน้าพร้อมจูงมือหญิงสาวขึ้นรถแท็กซี่ทันทีเมื่อทั้งสองมาถึงหน้าบ้านน้องจ๋าจ๋าโอ้โหบ้านหรือคฤหาสน์เนี่ยอย่างกะอยู่กันเป็น10 คนบัวอุทานในใจด้วยดวงตาลุกวาวเมื่อยืนอยู่หน้าประตูรั้วพลางกวาดสายตามองบ้านหลังนั้นที่ดูกว้างใหญ่สบายรอบๆปกคลุมไปด้วยดอกไม้นานาชนิดถึงแล้วค่ะบ้านหนูจ๋าบอกพร้อมกับเขย่งเท่าขึ้นไปกดกริ่งหน้าบ้านเพื่อให้คุณแม่มาเปิดประตูให้หญิงสาวซึ่งอยู่ภายในบ้านเพียงลำพังเธอได้ยินเสียงกริ่งก็รีบเดินออกมาด้วยความร้อนรนผมเผ้าก็ไม่ได้หวีใบหน้าไม่ได้ผ่านการตกแต่งใดๆบัวจึงยังจำเธอไม่ได้ว่าเธอคือสสหญิงยอดนิยมที่สุดในตอนนี้จ๋าไปไหนมาฮะแม่เป็นห่วงรู้ไหมทำไมถึงเวลาแล้วไม่กลับบ้านถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องกินข้าวเช้าไปนะแม่จะลงโทษน้องจ๋าก้มหน้าลงเสียใจที่โดนคุณแม่ของเธอต่อว่าแล้วนี่แขนไปโดนอะไรมาทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเองแม่บอกแล้วใช่ไหมหญิงสาวผู้เป็นแม่ยังคงตะคอกใส่ลูกสาวเธอไม่หยุดหย่อนบัวที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ข้างๆเด็กน้อยอยู่ก่อนหน้านี้ทนฟังไม่ไหวกึ่งต้องพูดแทรกขึ้นมาใจเย็นๆก่อนนะคะคุณน้องยืนรอรถเมย์อยู่แล้วหนูเดินไปชนเข้าหนูไม่ระวังเองขอโทษด้วยนะคะแล้วที่มาถึงบ้านค่ำเพราะหนูพาน้องไปทานไอศครีมอยู่ค่ะดอกบัวพูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิดพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้เพื่อขอโทษ
ภูสิตาได้ยินแบบนั้นเธอก็ค่อยๆใจเย็นลงพลางเหลือบไปเห็นผ้าปิดแผลที่ข้อศอกของลูกสาวเธอจึงคิดว่าเด็กคนนี้ไม่ได้เลวร้ายอะไรอีกทั้งยังพาลูกสาวไปทำแผลอีกด้วยถ้าเป็นคนอื่นคงพาไปไหนต่อไหนแล้วช่างมันเถอะยังไงก็ขอบใจเธอมากที่พาจ๊ะจ๋ามาส่งบ้านภูสิตาพูดขอบคุณหญิงสาวผู้มีน้ำใจด้วยความรู้สึกขอบคุณจริงๆถึงแม้น้ำเสียงเธอจะตรงกันข้ามเพราะยังปรับอารมณ์ไม่ทันตามทันดอกบัวยิ้มรับคำขอบคุณและต่อไปไม่เป็นไรเลยค่ะงั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะนี่ก็ค่ำมากแล้วหญิงสาวทำท่าจะเดินออกมาจากตรงนั้นแต่ภูสิตารั้งไว้เสียก่อนรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปส่งเองเข้ามาเล่นกับจ๊ะจ๋าก่อนได้นะบัวกำลังจะปฏิเสธด้วยความเกรงใจแต่ภูสิตาพูดจบไม่ทันไรก็เดินหันหลังกลับเข้าบ้านเพื่อไปแต่งตัวทันทีส่วนน้องจ๋าเองที่ก่อนหน้านี้น่าเศร้าจากการโดนคุณแม่ต่อว่าแต่ตอนนี้เธอกลับยิ้มด้วยความดีใจและจูงมือพาบัวเข้าบ้านทันทีเมื่อบัวเข้ามาในบ้านเธอถึงกับต้องตาลุกวาวอีกครั้งอะไรจะใหญ่โตขนาดนี้อยู่กันกี่คนเนี่ยอยากรู้จริงๆบัวแอบนินทาในใจเมื่อบัวนั่งเล่นกับน้องจ๋าได้สักพักภูสิตาก็เดินลงมาจากห้องของเธอด้วยใบหน้าที่สดใสและเสื้อผ้าที่ดูสง่างามไม่ต่างจากที่เคยเห็นในจอทีวีทันใดนั้นเองบัวจำได้ทันทีเมื่อเห็นหญิงสาวอยู่ตรงหน้าและก็ต้องตะลึงอีกครั้งสายตาจับจ้องไปยังเธอผู้นั้นอย่างไม่น่าเชื่อคุณภูสิตาขวัญใจชาวค้าขายนี่ก็ใช่นะสิฉันเองในบ้านนี้ไม่มีใครแล้วนะคุณภูสิตาตอบด้วยน้ำเสียงแปลกใจที่อีกคนเพิ่งจะจำเธอได้ขอโทษนะคะหนูเพิ่งจะจำคุณได้พอแต่งหน้าแล้วดูเป็นอีกคนไปเลยเธอตอบด้วยรอยยิ้มแห้งๆว่าแต่เธอไปตั้งฉายานี้ให้ฉันมาจากไหนก็จากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของด้วยกันในตลาดนะคะบัวตอบพร้อมกับสะดุ้งขึ้นมาเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออกจริงด้วยลืมไปเลยว่าวันนี้จะไปลงทะเบียนร้านค้าที่สภาโอ๊ยเธอเผลอพูดออกมาเสียงดังเพราะเธอลืมไปซะสนิทว่ากำลังจะทำอะไรคุณภูสิตาได้ยินเช่นนั้นเธอจึงยิ้มเบาๆกับความเซ่อซ่าของอีกคนไม่เป็นไรหรอกยังมีพรุ่งนี้อีกวันนะวันสุดท้ายแล้วดีจังเลยค่ะคอยโล่งใจหน่อยบัวตอบด้วยความโล่งใจพร้อมปาดเหงื่อที่กำลังไหลซิบจากความตกใจงั้นเราไปกันเถอะภูสิตาพูดขึ้นพร้อมกับหันไปยังลูกสาวตัวน้อยของเธอจ๊ะจ๋าขึ้นไปอาบน้ำนอนนะลูกเดี๋ยวแม่กลับมาไม่เอาจ๊ะจ๋าจะไปด้วยเด็กน้อยงอแงยกใหญ่ให้น้องไปด้วยเถอะค่ะหอพักอยู่ห่างจากนี้ไม่ไกลมากอีกอย่างน้องอยู่บ้านคนเดียวมันอันตรายนะคะดอกบัวตอบด้วยความเป็นห่วงหญิงสาวผู้เป็นแม่นิ่งไปครู่หนึ่งด้วยลืมนึกถึงข้อนี้ไปเพราะหากเป็นแต่ก่อนเวลาเธอไม่อยู่บ้านก็จะมีสามีคอยอยู่เป็นเพื่อนลูกสาวแต่ตอนนี้เธออยู่ตัวคนเดียวแล้วคนดูแลบ้านหรือคนทำความสะอาดเธอก็จ้างมาเป็นครั้งคราวเท่านั้นโอเคถ้าไม่ไกลมากงั้นพาจ๊ะจ๋าไปด้วยละกันเย่ไปกันเถอะค่ะพี่บัวจ๊ะจ๋ากระโดดด้วยความดีใจพร้อมจูงมือบัวไปขึ้นรถทันทีที่ทั้งสองเดินหันหลังไปท่ามกลางบ้านหลังใหญ่ที่เงียบสงบภูสิตาเห็นภาพนั้นก็อดยิ้มไม่ได้เธอไม่เคยเห็นลูกสาวยิ้มหน้าบานแบบนี้มาก่อนเธอจึงฉุกคิดขึ้นมาว่าที่ผ่านมาเธอต้องปล่อยให้ลูกสาวตัวน้อยโดดเดี่ยวแค่ไหนเพียงแค่ไอศครีมยังไม่มีเวลาพาไปทานและยังตั้งกฎข้อห้ามสารพัดอย่างไปกันเถอะค่ะคุณแม่เด็กน้อยหันมาตะโกนบอกคุณแม่ที่กำลังยืนเหม่อลอยอยู่หลังจากนั้นทั้ง3 คนก็ขึ้นรถกันเพื่อที่จะไปส่งดอกบัว